สวัสดีครับพาไปชมรถสีข้าวนะครับตอนนี้ทำการดึงก่อนครับ M85 ครับโอ้เจ๋วครับเจ๋วพอแล้วโอ้ดูถึงบ้านแล้วสุดยอดครับสุดยอดอันนี้รถเกี่ยวข้าวนี่ผมเกิดมาก็เจอครับคันนี้นี่สุดยอดเนี่ยอันนี้มือยัดข้าวฮะระดับสุดยอดเลยครับท็อปเลยฮะเบอร์ 1เสาสูงเลยก็ว่าได้ดูตาแดงเลยฮะดู35เลยใช่ไหมแต่เช้าเลยใช่ไหมฮะได้เลยไหนอยู่กำลังตั้งลำนะครับอ้าวติดอีกแล้วอ้าวฝนตกนะครับวันก่อนฝนตกเดี๋ยวดันขอบมังนี่เอาริมไม่ใช่มันจะโดนไอ้ถังนั้นนี่ดันเฉียวเอาริมนี่ริมเอาลงโอเคค่อยโอ้พอยังไม่ต้องยกสีเสร็จค่อยลากออกบอกสีเสร็จค่อยลากออกได้พอดีครับอย่างนี้เลยยังเทกระดาษเลยได้ยืดมากมันจะเลยอยู่ได้ร้านคุณใหม่เว้ยอ๋อไม่ขึ้นมาลุงครับเดี๋ยวดึงออกก็ได้เกิดมาก็เจอแล้วคันนี้สุดยอดวันก่อนฝนตกครับกำลังเตรียมการฮะเตรียมผ้าแล้วเตรียมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์
นี่ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวทำการต่อเผานะครับ ต่อเผาต่อจากเผารถวิ่งมาใส่เป็นเผาเกียร์ฝากนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูตอนจบนะครับใช้เผาใช้เกียร์อันเดียวครับแต่ว่าแยกหัวเผาลุงชาญนะครับเจ้าของรถเอาเหล็กก่อออกเนี่ยชมบรรยากาศนะยอดแล้วพ่นฟางโชว์วิธีการนะครับ มีคนยัด1 คน แล้วก็คนที่ตัดฟางนะดันเข้าไป
ม่กูเลยไหนวันเนี้ยของแม่ด้วย เอ้ายังไม่ได้ ไม่รู้แม่ว่าเอาวันนี้เราเพิ่นละนี่เขาจะล้วน น้ำไปรถเกี่ยวข้าวผมคนดู 2,000 คนดู 2,000 แล้ว อันนี้ก็สอบแบบใหม่นะครับจะว่าใบละ13 บาทเลยอย่างนี้ดีเลยไอ้มอดไม่กิน มันเป็นกระสอบ หูมันไม่กัด ครับ เวลาเรามาใส่ไว้หูไม่กัดกระสอบปานนี่โอ้ยแป๊บเดียว ใช่ กัดทั่วปุ๊บ แล้วมอดเก็บไว้นานก็มอดด้วย เอาลากไปที่สองเลยลากเส้นใส่บุหรี่ยกมือเสียแรงมาล้างเอาไว้อีกน้อยบาดนี้เกี่ยวรอบสอง เกี่ยวรอบ 2 ข้างล่างเปียกหมดอ่ะ อ๋อเป็นงาน หลายเนี่ยบอลไปเรื่อย โอ้ มันกล้าไปดำปีนาเด้อ ครับ นี่ครับ ลุงลืออะไรจะเปิดแล้วครับ ลุงลือเติมพลังก่อน